แล้วถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนย้อนกลับไปปี 2021 ปอนภูวินไม่ได้เป็นคู่ที่ถูกวางไว้ตั้งแต่แรกเนาะทุกคนก็คงรู้อยู่แล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะตอนนั้นทุกอย่างมันมีที่ของมันอยู่แล้วก็คือภูวินคู่กับนีโอเคลียร์เคยจิ้นกับภูวินเหรอเขาเรียกเคยคบกันฮะแล้วตอนนี้ก็มาเป็นพี่น้องกันก็เหมือนความสัมพันธ์ของคู่หลายๆคู่นะครับที่เพิ่งคบกันพอได้คบกันเลิกกันแล้วก็มาเป็นพี่น้องนะครับก็อารมณ์ประมาณนั้นแหละครับประมาณนั้นเลยนีโอไตรก็คือหนุ่มนักกีฬาสุดฮอตอยู่นะเขาหล่อนะเว้ยตอนนั้นแบบเฮ้ยเท่นะเว้ยนักกีฬาโรงเรียนอะไรประมาณนี้แล้วคิดดูเคมีเคลียร์ใจที่พี่ถาเขาแบบจัดมาให้ก็คือหนุ่มนักกีฬากับน้องภูวินอะเนิร์ดน่ารักแก้มยุ้ยแต่ดูเหมือนว่าจะมีคนไม่ถูกใจสิ่งนี้เอาขาขึ้นเลยเคยอะไรวะอะไรมาได้ฟังด้วยเคยคิดว่าน้องใช่นี่คำไหนอ่านไม่ออกไหมหรือไม่คำว่าคิดเนี่ยแหละเคยคิดว่าน้องเคยคิดว่าน้องเป็นคนไม่เข้าสังคมเข้าสังคมแต่ถ้าอยู่กับผมแต่ก็อยู่กับผมถึงอะไรวะถึงตี 4ทุกวันแฉหมดเลยแฉไปเลยบอกแล้วน้องสีเขียวตายพร้อมกันเนี่ยพี่เสื้อขาวเขายังไหวอยู่ไหมมีคนห่วงเด็กแล้วแหละดูทรงละแล้วจังหวะนีโอบอกว่ามานี่มาเฮ้ยเสียงอ่อนโยนอยู่นะถูกไหมมาเล่นแรกทีม MPV คู่เจมคู่นีโอนะคู่ควรหรือเปล่ามันฟูแล้วหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้นีโอคุยมันเก่าไปแล้วไงยอมหึงเหรออันนี้คือหึงไหมเนี่ยมันจะบอกเฉยโอเคที่พูดไปทั้งหมดก่อนหน้านี้พูดเล่นนะคะเขาเป็นเพื่อนกันเดี๋ยวมีเดบิวต์วงมาอยากให้หิมะตกในประเทศไทยมีวันนั้นแต่ไม่รู้ว่าเมื่ออะไรล่ะครับเทพรถไม่ติดเป็นไปได้ไงอยากให้ปลาอยู่มันฟ้ายากไปรักใครที่เขาไม่รักมันก็คงจะเศร้าคิดแต่ไม่ถึงมันก็คงจะเหงามันจะดีกว่าไหมที่รักคนที่รักเต้นด้วยมองที่ข้างสิแล้วเธอจะเห็นเขาสวยไม่ต้องบินขึ้นไปบนฟ้าแค่เรามองดูการดูแลขอไลน์อะไรเดี๋ยวนี่พี่รักเธออะไรต่อวะไม่ต้องมัวแต่มองว่าไม่ต้องเราลืมดิแล้วอีกคู่หนึ่งก็คือปอนวินนี่เฮ้ยวินนี่ก็คือหนุ่มตีคนหนึ่งน่ารักนะจะบอกให้ทุกคนว่าไงอ่ะเดี๋ยวลองแกล้งเอารูปมาต่อกันดิปึ้งเป็นไงทุกคนว่าไงคะช่วยลงความเห็นหน่อยนี่เราทำเรื่องอะไรนะอันนี้คือคนไทยเป็นอะไรกับคนเก่าไม่น่าจะเกี่ยวกับคนไทยน่าจะอยากขึ้นเรือผีเองมากกว่าอันนี้ปอนถนัดเลยแล้วทำไมเขาจีบเก่งในกองเขาชอบจีบแล้วนะครับทีนี้เรามาขยี้กันหน่อยดีกว่าว่าสิคุณต้องผมมองหน้าวินนี่แล้วผมขำไปเฉยทำไมวินนี่เขาน่ารักออกอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับสรุปแล้ววินนี่ก็มาสักทีนะฮะนะแล้วนี่คือคู่ที่พี่ถาเขาพี่ถาตอบไม่แน่ใจเอาเป็นว่า GMM แพลนแล้วกันแล้วปอนหล่ออะไรขนาดนี้เนี่ยคือเหมือนน้องภูวินนะเขาจะเป็นคนที่แบบชอบถูกหึงมากกว่าเป็นผู้ถูกหึงอ่ะเหมือนน้องภูวินเขาจะเป็นคนสไตล์นี้ปะร้อนอ่ะเช็ดใหญ่หน่อยดิเพื่อนร้อนอ่ะเช็ดกูบ้างดิ
หาไม่ออกอ่ะ ขอบคุณมากครับ ว่าแต่เมื่อไหร่จะซับเหงื่อให้ เฮ้ยทำไมพ่อหนุ่มคนนี้เขาร้ายกาจจังอะด้วยความที่ GMM มีแผนของตัวเองอยู่แล้วเนาะโอกาสที่เขาจะสลับคู่แบบเนี้ยคิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นได้ยากนะ แล้วคนที่มีบทบาทสำคัญอะที่ทำให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้อะกลายเป็นว่า เป็นน้องภูวินอะแล้วตอนนั้นน้องภูวินเพิ่งจะอายุแค่แบบ16-17เองนะ แต่เขาแบบเขาต้องเห็นอะไรบางอย่างแหละเพราะเขาต้องรู้อยู่แล้วดีว่า ถ้ามีพาร์ทเนอร์สักคนหนึ่งอะแล้วคนนะก็มีโอกาสที่จะอยู่กับเขานานๆอะ โมเมนต์ที่เรามองเขาอยู่แล้วเรารู้สึกว่าคนเนี้ยเราเข้าด้วยกันได้ นั่นไง แล้วมีคนทวิตว่าน้องภูวินอะควรจะได้รางวัลอะไรสักอย่างในการชูดผู้ แล้วก็มีคนมาโพสต์ว่า ก็ได้ปอนเนี่ยคือรางวัล ก็จริงๆนะ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอะคือน้องภูวินชูดเก่งมากเลยนะเว้ยแบบ ตอนนั้นน่ะ ใครจะรู้อะว่าแบบปอนเป็นคนยังไงนิสัยยังไงคิดยังไง แต่คือน้องภูวินเขาเห็นปุ๊บใช่ปั๊บชูดปุ๊บสุดอะสุดยอดอะ ตอนแคสติ้งเนี่ยเขาอะเข้าซีนก่อนผมก็คือเขาแคสก่อนผมเนี่ยแหละแต่คือมันอยู่ในห้องรวมก็คือทุกคนดูการแคสติ้งหมดเลยแล้วทีนี้พี่เขาเนี่ยเข้ากับพี่คนหนึ่งชื่อฮิวนี่ใช่ แล้วทีนี้เนี่ยเป็นซีนที่ทั้งสองคนเล่นกันและเล่นกันไม่จบ เพราะว่าขำกันไม่หยุดใช่ผมก็เลยมองว่าผมรู้สึกว่าโอเค คนแบบนี้เนี่ยแหละอยู่ด้วยกันได้ ย้อนกลับไปที่พี่ถานะครับว่าแบบใครวะที่ควรจะเป็นปีระหว่างปอนกับวินนี่แล้ววันที่แคสก็เอาภูวินแบบแค่เอาภูวินติดมาด้วย ซึ่งแบบผมแบบโฟกัสแค่แบบวินนี่ปอนมึงต้องเล่นให้ได้ตามโจทย์ค่ะแล้วภูวินก็เดินมาบอกผมว่าพี่ผมขอลองเป็นปีหน่อย เนี่ยแล้วคิดดูดิว่าพวกเขาไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแล้ว โอเคเข้าใจว่าน้องภูวินอาจจะสนใจบทปีแต่เขาก็คงสนใจนาราวิทย์อยู่ด้วยปะ เจอ perfect match ที่นี่ครับภูวินเมื่อเจอปอนภูวินเป็นผู้เล่นที่ดีมากเขาส่งมากๆเขาดึงปอนออกมาได้เขาสามารถดึงปอนแบบจากที่คนละเรื่องกับที่เล่นกับวินนี่เลยค่ะใช่แบบปอนหูแดงทำให้ปอนหูแดงได้ใช่ไหมครับใช่ได้เลยค่ะตอนแรกที่เจอเขาไม่ได้อยู่ในแบบสายตาผมเลยเฮ้ยเพราะว่าไม่ใช่อย่าเพิ่งกันสมมติแบบเป็นเพื่อนกันฟังให้จบก่อนคือมึงไม่ได้อยู่ในสายตากูเลยจริงไม่ใช่คือผมอาจจะใช้คำผิดไปคือตอนที่เจอกันครั้งแรกเนี่ยไม่เห็นเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ได้แบบเขาเป็นคนที่เงียบมากๆเขาไปในห้องประชุมปุ๊บคือเขานั่งอยู่คนเดียวแล้วเขาดูเงียบๆคูลๆผมก็แบบอาจจะเข้ากับคนไม่ค่อยเป็นอยู่แล้วเขายังไงดีไม่คุยดีกว่าเพราะว่าต่างเงียบต่างคนต่างเงียบกันไปแล้วไปเริ่มคุยกับเขาตอนไหนไปเริ่มคุยกันจริงๆตอนแคสครับตอนแคสวันแรกแล้วก็ต่อบทกันพอได้ต่อบทกันพอได้เข้าซีนกันแล้วได้เล่นด้วยกันผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างที่แบบคลิกกันมันมีเคมีอะไรบางอย่างแบบคือเขาถูกแคสแบบสลับคู่กันทั้งหมดเลยปอนคู่กับนีโอก็มีเหมือนกันหลุยคู่กับภูวินก็มีเหมือนกันแต่แล้วสรุปแล้วพวกเขาสองคนก็คิดว่ามันมีเคมีต่อกันคือเขาคิดด้วยกันด้วยโรแมนติกว่ะแต่ผมมีความคิดนะว่ากูจะต้องทำยังไงดีวะถึงจะเข้ากันได้แต่ก็จะรู้สึกว่าไม่กูต้องเริ่มจากตรงไหนอะไรแบบเนี้ยแต่ตอนนั้นมันก็เข้ากันได้นะหมายถึงว่ามันไม่ใช่เข้ากันไม่ได้นะแต่เพียงแค่ว่ามันรู้ว่าในหน้าที่จะต้องทำอะไรและมันทำได้ดีด้วยครับแต่นอกเหนือจากการทำงานไม่รู้อะไรเกี่ยวกับกันเลยใช่ก็เลยมาถึงจุดที่ตัวผมก็ไม่คุยก็ไม่เป็นไรมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบไม่คุยก็ไม่เป็นไรแต่การที่ได้ไปถ่ายรายการต่างจังหวัดด้วยกันแล้วได้คุยกันอยู่ในกระท่อมเล็กๆ จำได้เลยเป็นแบบบ้านเล็กๆกระท่อมเล็กๆใช่แล้วก็มีอยู่ห้องเดียวแล้วมันนอนอยู่ด้วยกัน2คนมันก็เหมือนถูกบังคับคุยกันโดยปริยายแล้วมันทำให้เราได้รู้จักอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้นครับแล้วผมจำได้ว่ารูปนี้ค
คือรูปที่ก่อนจะคุยกันถ้าจะสังเกตคือทั้งสองคนใส่หูฟังอยู่ แล้วผมส่งรูปนี้ให้เพื่อนอันนี้ผมจำได้แม่นเลยผมส่งรูปนี้ให้เพื่อนแล้วผมถามเพื่อนผมว่ากูคุยเลยดีวะ จริงๆมันคือสถานการณ์นี้จริงๆว่าผมไม่รู้จะเริ่มยังไง ผมไม่รู้ ตอนรู้จักกันใหม่ๆสำหรับพวกเขามันก็คงยากจริงๆอะเนาะแต่ก็มีความแบบพยายามที่จะเข้าหากันสุดๆอะ ตอนนั้นตั้งแต่สมัยเซฟเฮาส์คือเหมือนแบบปอนกับคุณเพิ่งเจอกันใหม่ๆป่ะตอนนั้น ใช่เด็กมากเลย แล้วทีนี้ปอนก็เหมือนแบบฟิลตอนนั้นอ่ะเหมือนแบบพอยังเด็กอยู่อะแล้วก็แบบเหมือนยังไม่เจอจุดที่ไม่รู้จะคุยอะไรกันอะไรเงี้ย ใช่ แล้วปอนเห็นเตรู้จักปูนมาก่อนใช่ไหมแล้วมีตอนหนึ่งปอนก็เลยเหมือนแบบตอนที่พักเลยไม่รู้ปอนก็เลยลากเข้ามาคุยในห้องน้ำจำได้เราคุยในห้องน้ำเหมือนกันพี่อยากปรึกษาว่าแบบผมจะคุยเรื่องอะไรกับปูนจะเข้ากับปูนยังไงดีแล้วเรื่องออกมาแบบว่าไม่รู้จะคุยยังไงแบบ อ๋อแบบช่วงทำงานแรกๆ ใช่แล้วก็แบบดูมีความแบบเกรงใจมาคุยดูไม่ค่อยกล้าแบบกล้าเข้าไปชวนไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนที่คุยกันอยู่อ่ะอยู่ดีๆปูนก็เปิดประตูเข้ามาแล้วเจอแล้วเราก็เกลียดแบบนี้มันพวกที่มันแบบคุณแก้ตัวยังไงหันหลังฉี่พร้อมกัน ไม่คือพี่เตยอ่ะโคตรเลิกลากกับโป๊พี่อ่ะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วกระตกแบบบึ้มสุด กระโตกกระตาก กระตกเลยนะ คุยเปิดประตูเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วเตยกับบอลที่คุยเรื่องมุยกันอยู่ก็เลย อ๋อจำได้ที่ทุกคน คือ จะไปอยู่ แต่ความคิดในหัวผมว่ามันคือแค่ว่า1ปวดฉี่2เข้าไปทำอะไรห้องน้ำเป็น2คนอะแปลก จากที่แบบจะเป็นข่าวว่าแบบจะเข้ากับภูวินยังไงกันภูวินมองว่าสองคนนี้แปลกว่ะ ก็เป็นซีนในหนังเลยเป็นซีนแบบมือที่3อะ แล้วก็ทำอะไรกันกลายเป็นยิ่งแปลกเลย แล้วนึกอินเนอร์พี่เตยดิ มันทำอะไรไม่ถูก มันคนที่เลิกลักอยู่แล้ว ก็คิดว่าล็อกมันทำไมเลิกเข้ามาได้กำลังคุยเรื่องคนนั้นอยู่ด้วยใช่แบบว่าก็แบบมันป้องเห็นว่าเต้คุยกับภูวินมีเรื่องไอทีเรื่องอะไรได้ก็เลยว่าแล้วผมจะคุยกับคุยเรื่องอะไรดีแบบก็เลยถามงั้นสนใจเรื่องอะไรเหมือนกันล่ะแบบเรื่องกีฬาเหมือนกันไหมก็ตอนนั้นก็คุยเรื่องนี้กันแล้วว่าจะ เมื่อ4 ปีก่อนผมจำได้ผมเจอกันครั้งแรกเนี่ยคือตอนแรกมันก็จะมีความรู้สึกที่แบบว่าเข้าไม่ถึงเขาคือเนี่ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นอินโทรเวิร์ตหน่อยๆคือสมัยก่อนนะผมก็เหมันกับว่าอาจจะเข้าไม่ถึงแล้วคุยกันไม่ได้เลยแบบว่าอาจจะมันเป็นคนยังไงกันแน่วะแต่ทุกวันนี้เชื่อไหมว่ามีคนมาถามผมว่าแบบเนี่ยผู้วินเป็นคนยังไงผมบอกว่าบางคนบอกเข้าไม่ถึงผมบอกว่าแต่นี่รู้หมดนะบางทีแบบว่าจะไม่ต้องคุยกันแต่แบบมองหน้าก็รู้แล้วว่าคิดอะไรอยู่เหนื่อยไหมรู้เลยว่าเหนื่อยไอ้เงี้ยคือโอเคไม่พอใจอันนี้รู้เลยอะไรอย่างเงี้ยอันไหนแฮปปี้รู้เหมือนกัน สรุปว่าในช่วงปลาบนฟ้าเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงกำลังปรับตัวเข้าหากันกำลังหาทางที่จะรู้จักกันให้มากขึ้น ตอนแรกที่เจอเขาไม่ได้อยู่ในแบบสายตาผมเลย เฮ้ย ขออนุญาตไม่เชื่อนะคะ คือแอบเห็นเขาตั้งแต่ที่ยังไม่ได้เล่นเรื่องเดียวกัน มันแปลกๆนะ จริงๆแล้วเรื่องแรกอะคือเรื่องกิฟเต็ดแต่ไม่ได้เล่นด้วยกัน มันแค่ผ่านๆอยู่โรงเรียนเดียว ผ่าน กัน กัน เจอกันที่กอง จริงเจอกันที่กอง แล้วการพยายามเข้าหากันของพวกเขาก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะ มันน่ารักอะ่ะ ยิ่งในตอนเซฟเฮาส์ก็คือช่วงที่ยังไม่ค่อยได้สนิทกันเท่าไหร่ ก็ดูมีเคมีจริงๆอะ่ะ เขาเป็นคู่ที่มีเคมีจริงๆว่ะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่สนิทกันก็เถอะ